นี่คือของกินที่แพงที่สุดในโลก30 ล้าน20 ล้าน20 ล้าน15 ล้าน15 ล้าน10 ล้าน10 ล้านตรงหน้าทั้งหมดนะครับ120 ล้านเป็นของที่สูญพันธุ์ไปแล้วแล้วก็เป็นของที่มีมูลค่ามากต้องบอกกันว่าในสมัยก่อนน่ะมันเป็นปลาที่เรียกว่าคนทั่วไปไม่สามารถได้กินโอ้มันเป็นสายพันธุ์กิมจีนะเส้นนี้แบบเหมือนเป็นเส้นเลือดนูนเลยนี่คือตัวผู้ตัวเมียจะไม่มีเส้นจะใสๆอย่างนี้เลยเขาเรียกว่ามันเป็นถุงลมของปลาแต่ชาวบ้านหรือคนไทยจะนิยมเรียกว่ากระเพาะปลามันโหดมาเหลือเท่านี้60-70 ปีมันแห้งเหลือแค่นี้เชื่อว่าฮ่องเต้ในอดีตมีโอกาสได้กินเท่านั้นทั้งหมดนี้ผมรับซื้อนะครับผมลองกินสดๆได้ไหมพี่